ช้าวันอาทิตย์เราอยู่กันที่เฮลซิงกิแล้วเพิ่งลงรถไฟมาค่ะเดี๋ยวเราจะต้องไปเอากระเป๋าที่โหลดไว้นะคะเราก็มาถึงเฮลซิงกิด้วยอุณหภูมิ30องศานะคะร้อนเชียและนี่ก็คือขบวนที่เราลงมามีสีเขียวขาวทุกคันแต่ถ้าอยากเห็นด้านในเนี่ยก็ดู EP ที่แล้วได้เลยสิ่งอำนวยความสะดวกครบที่สำคัญคือสะอาดตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Central Station ของเฮลซิงกิค่ะเรามาแวะกินข้าวเช้านะคะแอบถามคุณมาเรียไกด์ของเราว่าทำไมวัยรุ่นแถบเนี้ยชอบขี่สกูตเตอร์กันเยอะจังเขาบอกว่าที่ฟินแลนด์เนี่ยเริ่มบูมได้แค่ 3-4 ปีเองแต่ว่าบูมกว่าจักรยานแล้วเพราะว่ามันไม่บังคับให้ไปจอดที่สถานีไงก็คือจอดเรียราดแบบนี้ได้เลยนี่แต่คิดว่ารัฐบาลก็คงต้องมาจัดระเบียบแหละอีกไม่นานแล้วเราก็มาลุยที่แรกกันเลยอนุสรณ์สถานซิเบลุสเป็นนักประพันธ์ชาวฟินแลนด์ที่มีส่วนสำคัญในการสร้างอัตลักษณ์ให้กับคนฟินแลนด์ในช่วงที่แยกออกจากรัสเซียใหม่ๆลักษณะก็จะเหมือนออร์แกนที่เป็นเครื่องดนตรีในโบสถ์อีกหนึ่งโบสถ์นะคะที่แปลกและต้องมาดูให้ได้ที่เฮลซิงกิก็คือเทมปิโอนะเป็นโบสถ์แนวใหม่สร้างในถ้ำข้างในเนี่ยเป็นหินแกรนิตก้อนๆเลยที่เห็นนะคะมีเก้าอี้มีออร์แกนสีทองๆข้างหลังนู่นแล้วก็มีพระเยซูนะคะเราอยู่กันที่ซีเนตสแควร์ค่ะของเมืองเฮลซิงกิเนาะเป็นอาคารรัฐสภาบริเวณนี้ก็จะมีทั้งมหาวิทยาลัยโบสถ์รูปปั้นตรงนี้นะคะคืออเล็กซานเดอร์ที่2แห่งรัสเซียค่ะมันก็มีช่วงที่ฟินแลนด์ต่อต้านรัสเซียค่ะแต่ว่ารูปปั้นของอเล็กซานเดอร์ที่2ยังได้อยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าท่านมีคุณูปการในการเลิกทาสให้กับคนฟินแลนด์ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สะพานปลาของเฮลซิงกิเช้าวันอาทิตย์เขาก็จะมาขายของมีของกินของใช้เลือกสรรแม่ก็คือจัดหมวกขนสัตว์ไปแล้วค่ะไปต่อกันไวๆที่วิหารอูเปนสกี้เป็นสไตล์ออร์โธดอกซ์สร้างในสมัยศตวรรษที่19ซึ่งเป็นสมัยที่อเล็กซานเดอร์ที่2ปกครองฟินแลนด์ด้วยนะปิดท้ายเมืองเฮลซิงกิที่แถบห้างสต็อกมานะคะรอบๆก็จะเป็นจัตุรัสถนนคนเดินทั้งแถบเลยใครชื่นชอบแบรนด์มาริเมโกะนะคะที่ดอกๆก็มาดูที่นี่ได้ที่น่าซื้ออีกอย่างหนึ่งก็คงจะเป็นช็อกโกแลตเฟรเซอร์ของที่นี่นะคะตอนนี้เราก็มาถึงที่ท่าเรือโอลิมเปียเทอร์มินอลแล้วนะคะถึงเวลาที่จะต้องอำลาคุณมาเรียและเมืองเฮลซิงกิแล้วเพื่อที่จะเดินทางต่อไปสต็อกโฮล์มสวีเดนค่ะเราจะนอนกันบนเรือสำราญซึ่งจะเป็นคืนสุดท้ายของทริปแล้วบรรยากาศในท่าเรือก็ไม่โบบะนะคนก็จะเยอะเป็นพิเศษเพราะช่วงนี้เป็นซัมเมอร์อากาศกำลังดีไฮซีซั่นของเขาแหละชื่อเรือชื่อซิลเยียเซเลเนตนะคะออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยลำนี้เนี่ยจะเล็กกว่าลำที่เราไปจากเดนมาร์กไปนอร์เวย์นิดนึงแต่ที่ไม่ขาดแน่ๆก็คือดิวตี้ฟรีค่ะช็อปไปยาวๆตรงนี้มีอ่างจากุซซี่ให้ด้วยพอเท้าเหยียบถึงสต็อกโฮล์มก็ต้องเริ่มเที่ยวกันต่อเลยค่ะที่พิพิธภัณฑ์เรือวาซ่าคนแถบนี้เนี่ยจะเก่งด้านการต่อเรือคำว่าเรือไวกิ้งก็มาจากแถบนี้แหละเรือวาซ่าเนี่ยถูกสร้างแต่สมัยคริสตศตวรรษที่17นะเป้าหมายก็คือจะสร้างให้มันยิ่งใหญ่ที่สุดเลยในแถบบอลติกแจ้งเกิดปี1627มีปืนใหญ่64ลำอยู่บนนั้น คิดดูว่าเรือต้องหนักขนาดไหนแต่ด้วยที่กษัตริย์สมัยก่อนอยากรีบเอาเรือไปแล่นอวดเนาะการตรวจเช็คสภาพเลยทำไม่ดีพอแล่นออกไปได้โลกว่าพลิกคว่ำต่อหน้าประชาชนโอลหม่านกันยกใหญ่ว่าใครผิดสรุปความได้ว่าโยนความผิดไปให้คนที่ออกแบบเพราะทำอัตราส่วนเรือได้ไม่ดีข้างบนหนักข้างล่างฐานแคบประเด็นคือคนออกแบบก็เสียชีวิตไปแล้วไงเขาก็เลยเอาเรือนี้มาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ซะเลยถ้าจะถ่ายรูปให้เก็บหมดก็ต้องขึ้นลิฟต์ไปชั้น7แล้วถ่ายมุมกดลงมาเราก็มาต่อกันที่แจกรางวัลโนเบลนะคะชื่อว่า Stockholm City Hall หรือว่าสาราว่ากลางนั่นเองแต่รางวัลสันติภาพเนี่ยแจกที่ Oslo City Hall นะย้อนไปดู EP นอร์เวย์ได้เดินต่อตรงมาอีกหน่อยก็จะเจอห้องสีทองเนี่ยชื่อว่าห้อง Queen of Lake Maralen เนาะเป็นภาพโมเสสสีทอง
เนี่ยเป็นชื่อเล่นของเมืองสต็อกโฮล์มเพราะมีเขตติดทะเลสาบมาราเลนเยอะก็คือภาพด้านหลังนี่เองนะคะ Queen of Maralen ปิดท้ายกันที่ย่านเก่าแกมลาสตันนะคะมีของฝากมีคาเฟ่ส้มที่คนชอบมาถ่ายหน้าร้านกันตามลิซ่าเนาะของฝากขึ้นชื่อแถวนี้ก็คือสบู่ไข่ขาวล้างหน้าได้สูตรพระนางวิกตอเรียมีหลายแบรนด์นะแต่ถ้าออริจินอลก็คือที่เห็นขายเยอะๆกล่องสีน้ำเงินชื่อลาโนอินสวีเดนเนี่ยดูมีอะไรให้เที่ยวเยอะนะแต่เสียดายต้องกลับแล้วทริปสแกนดิเนเวีย5ประเทศคือคุ้มมากๆใครมาได้ควรมานะจัดทีต้องจัดยาวจัดหนักเพราะหาโอกาสมายากทั้งไกลทั้งแพงทั้งหนาว